สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะแกงปลาช่อนทะเลแกงเผ็ดปลาช่อนทะเลใบยี่หร่านะคะมาชมกันเลยนะคะปลาช่อนทะเลค่ะใบยี่หร่านะคะกะทิค่ะซอสฝาเขียวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวค่ะพริกแกงนะคะใบมะกรูดค่ะกระเทียมค่ะน้ำตาลนะคะผงนัวหรือผงชูรสค่ะมาแกงกันเลยนะคะตั้งกระทะเลยค่ะเติมน้ำมันลงไป1 ช้อนแกงนะคะเพื่อผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะ1 ขีดใบมะกรูด5 ใบกระเทียม1 หัวค่ะใส่ไปเลยต่อจากนั้นนะคะมาปรุงรสลงไปในปลาช่อนเลยนะคะปลาช่อนทะเลค่ะปลาช่อนทะเลครึ่งกิโลนะคะซอสฝาเขียว1 ช้อนแกงน้ำมันหอย1 ช้อนแกงซีอิ๊วขาว1 ช้อนแกงค่ะน้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟตัดรสนะคะแล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะพริกแกงหอมแล้วนะคะปลาช่อนทะเลพร้อมเครื่องปรุงลงเลยค่ะพริกชี้ฟ้าแดง10 เม็ดพริกไทยอ่อน5 ยอดค่ะ5 ช่อแล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะกะทิค่ะครึ่งลิตรค่ะใส่ลงไปเลยสุกแล้วนะคะเพื่อนๆใบยี่หร่าลงเลยค่ะ20 ยอดใส่ลงไปเลยเยอะๆหอมๆเลยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะแกงเผ็ดปลาช่อนทะเลใบยี่หร่าค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยค่ะ